ดีค่ะก็กลับมาช่องเค้กหม้อแกงอีกแล้วนะคะช่องของทุนทำเค้กกับหม้อแกงกับกระทะนะคะวันนี้เอาสูตรนะคะระบายนมโรงเรียนมาฝากกันอีกแล้วนั่นก็คือสูตรเค้กนมโรงเรียนค่ะแต่ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ก่อนค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราจะตีไข่แดงก่อนค่ะแล้วค่อยๆทยอยใส่นะคะในส่วนของน้ำตาลทรายลงไปตีนะคะให้เกิดการเปลี่ยนสีเกิดขึ้นนะคะจากนั้นนะคะใส่นมโรงเรียนที่เราเตรียมไว้นะคะชั่งตวงให้เรียบร้อยเนาะส่วนผสมให้เข้ากันนะคะพักส่วนนี้ไว้สักครู่นะคะเดี๋ยวเราจะเติมแป้งกันนะคะรวมถึงปีกค่ะแป้งลงไปนะคะสูตรนี้นะคะจะไร้ผงฟูนะคะเราจะใช้นะคะการไต่ของขอบนะคะขึ้นไปรวมถึงเทคนิคการตีไข่ขาวนะคะอันนี้นะคะต้องใช้แป้งเค้กเท่านั้นนะคะเบามือค่ะใช้แป้งเค้กนะคะอย่าคนจนนานไปนะรีบคนนะคะไม่งั้นเค้กเราจะเหนียวนะคะและเนื้อจะไม่นุ่มฟูนะคะคนไปทางเดียวกันนะคะแล้วก็ให้เขาเรียกอะไรนะให้ไม่เป็นเม็ดเลยนะคะพักส่วนนี้ไว้เดี๋ยวเราไปทำผงไข่ค่ะขั้นตอนแรกนะคะให้ตีด้วยสปีดกลางก่อนฟูขนาดนี้นะคะให้ใส่นะคะในส่วนของน้ำมะนาวลงไปนิดนึงนะคะตีด้วยสปีดสูงอีก1 นาทีค่ะตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะค่อยๆใส่จนตั้งยอดนะคะยอดอ่อนประมาณนี้นะตีตัดสปีดต่ำค่ะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปตะล่อมค่ะทีนี้เราตะล่อมกันนะคะค่อยๆตะล่อมเข้าหากันเบามือที่สุดนะคะขั้นตอนนี้แบ่งนะคะไข่ขาวเป็น3 รอบนะคะแล้วก็ให้เราเอามาตะล่อมด้วยกันเนี่ยประมาณ2 รอบนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะเทไข่ขาวไข่แดงที่ผสมกับไข่ขาวลงไปอีกกลับไปอีกอันหนึ่งนะคะค่อยๆตะล่อมอย่างเบามือค่ะสูตรนี้รับรองนะคะไม่ฝืดคอแน่นอนนะคะเป็นการใช้นมสดนมโรงเรียนนะคะที่เหลือเยอะๆของเพื่อนๆเนี่ยค่ะเอามาทำตะล่อมจนถึงนะคะให้ข้างล่างหมดนะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปเทใส่พิมพ์กันค่ะค่ะทีนี้นะคะเราก็ค่อยๆใส่พิมพ์กันนะคะค่ะเราจะใช้ที่รองอย่างนี้นะดึงลงไปเลยค่ะปิดฝานะคะปรุงด้วยความร้อนต่ำนะคะอันนี้เรามาดูความฟินกันนะคะเจาะลงไปเลยนะคะเดี๋ยวจะให้ดูด้านข้างนะคะว่ามันจะนุ่มขนาดไหนค่ะเราจะเห็นได้ว่านะคะมันจะนิ่มมากนะคะเดี๋ยวเราดูความละเอียดของเนื้อเค้กกันค่ะสำหรับเค้กสูตรนมโรงเรียนเนื้อจะเนียนมากๆเลยนะคะเพื่อนๆจะเห็นได้นะคะว่าเนื้อเนียน
มากๆเลยนะคะก็ลองไปทำกันดูค่ะสำหรับสูตรเค้กนมโรงเรียนค่ะรับรองติดใจอร่อยฟินแน่นอนค่ะเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ